กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ Cooking Club กับผมเชฟปองครับในวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าข้าวอบหน่อไม้ทะเลทรงเครื่องนะครับก็จะเป็นเมนูที่มีกลิ่นอายของอาหารจีนอยู่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคของการอบแบบพิเศษนะครับคือว่าโดยทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นการอบข้าวโดยเป็นแบบปกติเนี่ยก็จะอบโดยการนำข้าวสารนะครับมาผัดกับเครื่องเทศต่างๆนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะอบข้าวแบบไหนนะครับแล้วก็จะหุงข้าวด้วยน้ำซุปให้น้ำซุปเนี่ยรสชาติซึมซับเข้าไปในข้าวแล้วก็หุงออกมาเปิดหม้อออกมาปุ๊บก็คือข้าวจะสุกพอดีนะครับแต่ในวันนี้เราจะไม่ได้ทำแบบนั้นครับเราจะใช้ข้าวสวยเลยในการทำข้าวอบนะครับเราก็จะนำข้าวสวยเนี่ยลงไปผัดกับไข่แล้วก็ปรุงรสชาติบางๆเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะแยกมาผัดพวกเครื่องต่างๆที่เห็นนี้นะครับก็มีกุ้งหอยเชลล์เนื้อปูแล้วก็หน่อไม้ทะเลนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของเมนูนี้นะครับแล้วก็เห็ดหอมหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็แครอทนะครับผัดแยกต่างหากแล้วก็เราจะเอาน้ำที่เราผัดอันนั้นอ่ะมาใส่ในข้าวที่เราผัดไว้ตอนแรกนะครับแล้วก็ใส่ในหม้อดินเหมือนกันแล้วก็จะอบเหมือนขั้นตอนการอบปกติแล้วนะครับก็วิธีนี้ข้อดีคือจะช่วยย่นเวลาในการอบข้าวจากวิธีดั้งเดิมไปได้นะครับก็ดังนั้นท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็คิดว่าอยากจะทำเองที่บ้านอะไรเงี้ยนะครับก็วิธีนี้ก็แนะนำว่าน่าจะง่ายและสะดวกกว่านะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากเราจะเตรียมหั่นผักต่างๆนะครับเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อรอเตรียมเอาไว้ผัดแล้วเดี๋ยวเราจะผัดข้าวกันนี่ก็เริ่มจากแครอทนะครับแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งครับก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับไม่ยากอะไรก็เห็ดหอมหน่อไม้ทะเลนะครับเอาละครับเราก็เตรียมวัตถุดิบที่เป็นของสดและผักต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนี้เราก็จะเตรียมผัดข้าวผัดนะครับเราก็ตั้งกระทะได้เลยใส่2 ฟองนะครับใส่ข้าวเลยนะครับผัดจนข้าวกับไข่เข้าผสมกันดีนะครับให้เป็นสีทองนะครับเอาละครับเมื่อเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสเล็กน้อยนะครับลดไฟลงก่อนหรือปิดก่อนก็ได้นะครับน้ำมันหอยครับซอสปรุงรสนะครับน้ำตาลทรายครับก็ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับเอาละครับเมื่อข้าวผัดเริ่มได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่หม้อดินกันนะครับได้ที่เราก็ปิดไฟเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเอาข้าวใส่ในหม้อดินนะครับเพื่อเตรียมอบต่อไปนะครับนี่นะครับทีนี้เราก็มาเตรียมผัดเครื่องหน่อไม้ทะเลกันนะครับเพื่อนำไปใส่ในนี้หม้ออบหม้อดินนะครับที่เราผัดข้าวไว้แล้วเพื่อทำการอบนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายของก่อนจะเสิร์ฟเมนูนี้นะครับเราก็จะตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไป
ใส่แครอทกับหน่อไม้ฝรั่งลงไปผัดก่อนนะครับแล้วตามด้วยเห็ดหอมก็หน่อไม้ทะเลนะครับแล้วก็ตามด้วยของสดได้เลยนะครับยกเว้นเนื้อปูเราใส่ทีหลังนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงรสกันเลยนะครับเริ่มจากซอสปรุงรสนะครับน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวครับต่อมาน้ำมันหอยครับแล้วก็จะมีเหล้าจีนกับพริกไทยแล้วก็จิ๊กโฉนะครับที่เราจะใส่ต่อไปหลังจากนี้นะครับนี่เหล้าจีนครับอันนี้เป็นจิ๊กโฉครับใส่นิดเดียวนะครับตามด้วยพริกไทยครับหลังจากนี้จะเติมน้ำสต๊อกนะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะพร้อมที่จะอบแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะปิดไฟได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักใส่ในหม้ออบแล้วนำมาอบกันนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปูเนี่ยวางโปะลงไปบนข้าวขณะอบนะครับเพราะว่าถ้าเอาเนื้อปูลงมาผัดด้วยแบบนี้เนื้อปูจะแตกแน่นอนนะครับแล้วก็จะไม่สวยนะไม่น่ารับประทานนะฮะเอาละครับแล้วเราก็จะนำไปอบนะครับหลังจากนี้แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะนำหม้อนี้ไปอบกันนะครับเราก็พร้อมที่จะอบนะครับตั้งไฟได้เลยไฟก็กลางๆนะครับไม่งั้นข้าวตรงขอบๆจะไหม้นะครับโอเคไฟกลางๆสำหรับคุณสมบัติของหม้อดินนะครับก็มีคุณสมบัติที่ข้อดีก็คือว่าจะเก็บกักความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ความร้อนนั้นกระจายทั่วถึงส่วนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อาจจะหาหม้อดินลำบากหรือไม่มีหม้อดินนะครับก็แนะนำว่าใช้ภาชนะอื่นได้นะครับหรืออาจจะเอาเข้าอบไมโครเวฟก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใช้หม้อดินเนี่ยความหอมแล้วความอุณหภูมิต่างๆเนี่ยจะทั่วถึงกว่านะครับแต่ว่าบางทีก็พลิกแพลงได้ครับถือว่าไม่ผิดนะครับถ้าถามว่าเราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับว่าข้าวที่เราอบเนี่ยสุกได้ที่แล้วหรือว่าเข้าเนื้อเข้ารสชาติแล้วนะครับก็คือสังเกตจากเสียงแรงดันนะครับที่มันจะมีเสียงเล็ดลอดออกมาจากในหม้อนะครับและสังเกตควันที่มันจะพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเริ่มจะมีควันพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเราก็เร่งไฟครั้งสุดท้ายแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะครับก็เรียบร้อยครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าข้าวอบหน่อไม้ทะเลทรงเครื่องครับ